Okay, so now we have some time for discussion or any questions. Anybody want to argue with me? Tell me I got it all wrong. But maybe we can start off with if there are any English questions. Or we have some questions already. Right. จุดอ่อนของศาสนาพุทธในประเทศไทยคืออะไรจุดอ่อนของศาสนาพุทธคือชาวพุทธ คืออาตมาชอบเปรียบเทียบศาสนาในโลกนี้เป็นสองตระกูลหนึ่งก็เกิดที่ตะวันออกกลางมีศาสนาคริสต์อิสลามอยู่ศาสนาเหล่านี้ถือศรัทธาเป็นแกนศาสนาเราจะเป็นศาสนิกชนของศาสนาเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อในคำสอนถ้าเชื่อได้ก็เป็นศาสนิกชนเขาได้ไม่เชื่อก็ไม่ได้อันนี้คือตระกูลที่เรียกว่าถ้ามองเป็นระบบอันนี้ก็เรียกเป็น system เป็นระบบความเชื่อซึ่งชาวตะวันตกจะเข้าใจอย่างนี้ว่าศาสนาคือเรื่องความเชื่อเอาความเชื่อในคัมภีร์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทีนี้พุทธศาสนาเป็นคนละตระกูลเป็นตระกูลศาสนาที่เกิดขึ้นในอินเดียและตระกูลนี้ไม่ใช่เรื่องความเชื่อเป็นที่เรียกว่าระบบการศึกษาทีนี้ข้อดีของทั้งสองตระกูลมีข้อดีข้อเสียข้อดีของตระกูลความเชื่อเน้นความเชื่อคือเผยแผ่ง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องอะไรมากแค่เชื่อเนี่ย5 ข้อ 10 ข้อแล้วพยายามทำตามจบไปได้ทั่วโลกจุดอ่อนของศาสนาเหล่านี้คือการแบ่งแยกคือไปที่ไหนมักจะมีความขัดแย้งเพราะว่าถ้าเชื่อว่าพวกเราเท่านั้นที่ตายแล้วไปสวรรค์ก็จะต้องมีปัญหาว่าเอาพวกเขาที่ไม่เชื่อเราจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไงปล่อยให้เขาตกนรกนิรันดรไหมหรือว่าเราควรจะ convert ให้เขาเปลี่ยนศาสนาคือมันจะเป็นปัญหาระหว่างเรากับเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะศาสนาเหล่านี้ไปที่ไหนมันมักจะยุ่งมักจะมีสงครามมักจะมีความขัดแย้งมันจะมีแข่งขันกันสารพัดใน 2,000 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ข้อดีข้อเสียข้อดีของตระกูลโดยเฉพาะพุทธศาสนาคือเอาจุดอ่อนของเขาที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยเราเลี่ยงได้เพราะพุทธเราถือว่าเอกาตายแล้วไปไหนนี่ไม่ได้ขึ้นเยอะกับว่าเรานับถือศาสนาไหนเราถือว่าอิสลามขึ้นสวรรค์ได้ไหมได้คริสต์ได้ไหมได้คนไม่มีศาสนาได้เพราะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อขึ้นอยู่กับการกระทำพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาสากลไม่แค่ไม่เป็นแยกเพราะถือว่าตัวกำหนดปัจจุบันและอนาคตทั้งในชาตินี้ชาติหน้าคือการกระทำด้วยกายวาจาใจคนใจดีซื่อสัตย์สุจริตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยไม่มีศาสนาพุทธแล้วไม่มีปัญหานี่อนุโมทนาตายแล้วไปที่ดีแน่นอน
แต่และพุทธศาสนาก็มีคำสอนที่เน้นทางปัญญาซึ่งนั่นก็เป็นจุดเด่นของพุทธศาสนาเรื่องการพัฒนาปัญญาเพื่อการหลุดพ้นมีสมัยนู่นหลวงปู่ชาไปอังกฤษมีบาทหลวงถามท่านว่าแล้วศาสนาพุทธเนี่ยไปถึงสวรรค์ด้วยไหมครับหลวงปู่ชาบอกเลื่อยไปอีกพระฝรั่งผู้แปลเนี่ยผู้เป็นล่ามก็อึดอัดใจนะไม่รู้จะพูดยังไงคือเราไม่เอาแค่สวรรค์หรอกสวรรค์ก็เป็นที่พักผ่อนมันเป็นรีสอร์ทนั่นแหละเพราะฉะนั้นจุดเด่นของพุทธศาสนาก็อยู่ที่ปัญญาเรื่องการหลุดพ้นจุดอ่อนแต่ทีนี้กลับมาถึงคำถามในเรื่องจุดอ่อนก็คือว่าเมื่อเป็นศาสนาที่อาศัยการฝึกอาศัยการศึกษาอาศัยความเรียนรู้เน้นที่ปัญญาจะเจริญจะเสื่อมก็อยู่ที่ระบบการศึกษาอยู่ที่การถ่ายทอดมันไม่ใช่ถ่ายทอดแค่4-5 ข้อจบใช่ไหมมันหลายมันเยอะเลยฮะนั้นพุทธศาสนาจะเจริญหรือจะเสื่อมโดยได้ภาพรวมอยู่ที่คุณภาพของการถ่ายทอดตอนนี้ต้องยอมรับว่าในสถาบันสงฆ์ตอนหลังเนี่ยอ่อนแอและการถ่ายทอดไม่ดีต้องโทษทางสงฆ์ด้วยแต่ในระบบการศึกษาทางโลกเรื่องพุทธศาสนาก็ถูกตัดออกในโรงเรียนก็ไม่สอนคนก็ห่างเหินจากการศึกษาจากความเข้าใจในหลักพุทธศาสนามากขึ้นทุกทีอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนที่เรามีขาดการศึกษาขาดการถ่ายทอดที่ดีนี่น่าจะเป็นจุดอ่อนในปัจจุบันSorry, just are there any English questions? By the way? Yeah. No. Okay. Venerable, I have one. Yes. So you talked about climate change. Yeah. And before I became monastic, then I was quite occupied with that. And I wonder if you can answer just kind of in the perspective for a monastic, but also maybe for lay people, how do you regard the different priorities in terms of the spiritual priorities and what one kind of devotes oneself to in life, when there is such overarching problem that humanity might go extinct kind of with first kind of reflection? It sounds like then one should just prioritize the kind of materialistic kind of things and just try to avoid CO2 and all that. But how does this where does spirituality come into this question, and what's the value of it in this context? Well, I think one of the features of the climate change crisis is just how helpless everyone feels. What can one person do? And frankly, there isn't like big picture. There isn't very much that single person can do to reduce climate change. I mean, but we do the things we can do, and I think that's the same with any problem. What can one person do? Well, it's you do what you can do, best you can, and with climate change, then looking at your lifestyle, and then a Buddhist lifestyle is one in which we're looking for simplicity, and seeing that
actually extravagance doesn't really bring the rewards of happiness and contentment that we think. So we're not taking a position against materialism, but but saying, look at it more closely. Does it really provide the happiness that you're looking for? And I think most people would acknowledge not. So, how do we live our lives in such a way that is sustainable and we also feel that we're not contributing to, or as little as possible to the climate change. And one thing I was talking about today is like cutting down consumption of meat. I mean, I think few people are probably willing to become vegetarians, but nevertheless, there's an American author who's been campaigning for people, if you eat 3 meals a day, to have at least one meat-free meal. And that would have probably more effect on reduction of climate change than recycling your kitchen waste and many of the other things that we do. But I don't think that is in Buddhism we necessarily draw a real distinction between these areas, to separate the spiritual dimension from other. It's just a matter of living life mindfully and wisely, and keeping informed and making it a criteria to do what you can. But of course you say, well, you reduce your meat consumption, you recycle, you cycle to work, rather, you do all these things. Is this really going to stop climate change? Or no, it's not. But there are so many different issues in life, and I think the Buddhist point of view is to be as mindful and aware, and then live your life in such a way that it's in harmony with your values, and that's the most you can do in any case. So, ก็ให้พระอาจารย์ให้ขอแนะนำที่นำธรรมะไปใช้ในหน้าที่การงานกับคนต่างชาติเจ้าค่ะเราใครเป็นคนต่างชาติกันแน่เนี่ย ไม่ถึงเจ้าของบ้านเรียกว่าเดี๋ยวอาจจะตอบ2 ภาษาเนาะคืออย่างว่าเรามาอยู่ที่นี่เราเป็นแขกที่เขาอนุญาตให้เข้ามาอยู่ให้มาใช้ชีวิตเราก็ต้องมีความเคารพในเจ้าของบ้านเรามาแล้วเราก็ควรจะเรียนภาษาเขาควรจะเรียนวัฒนธรรมเขาควรจะรู้ประวัติศาสตร์เขาบ้างคือเหมือนพระฝรั่งที่ไปอยู่เมืองไทยบางท่านนี่ไม่อยากเรียนภาษามันกลัวจะกวนสมาธิจะไม่สงบแต่อาตมาบอกว่ามันก็ใช่แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าไม่รู้ภาษาไทยนี่มันจะยังรู้สึกเป็นของแปลกแยกมันรู้สึกเป็นแขกมันไม่ใช่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ถ้าจะอยู่นานๆก็อยากให้ฝึกภาษาเมื่อเราก็มาอยู่ที่นี่เรื่องภาษาเรื่องนี้เราก็ควรจะเอาใจใส่นะเพราะถ้าเรารู้ภาษาแล้วก็จะเข้าใจหลายอย่างนี้ที่ไม่เข้าใจกันมันก็เป็นเรื่องของภาษาแล้วก็ต้องแล้วก็วัฒนธรรมในการ
แสดงออกนี่เราก็ต้องศึกษานะการเวลาคนไทยส่วนใหญ่โกรธก็แสดงออกอย่างหนึ่งคนนอร์เวย์ก็อย่างหนึ่งอารมณ์กันเดียวนี้โกรธของนอร์เวย์โกรธของไทยก็เหมือนกันแต่การแสดงออกก็ไม่เหมือนกันเราต้องศึกษาแล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวในบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าเราสมัครใจมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาไม่มีใครบังคับให้มาอยู่เพราะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็บางสิ่งบางอย่างนี่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพียงแต่ว่าเรายังไม่ถนัดก็บางอย่างเราก็ค่อยๆปรับตัวได้เราก็ปรับตามเขาในบางเรื่องเขาก็จะปรับตามเราบางเรื่องเหมือนกันต้องมีการอารมณ์อร่วยแต่ถ้าสนใจศึกษาไม่ใช่ว่าไปเจอเพื่อนคนไทยโอ้ยฝรั่งนี่ก็แปลกๆใช่เขาไม่เหมือนคนไทยใช่แล้วถ้าเขาเหมือนคนไทยก็เป็นคนไทยเขาเป็นฝรั่งดังนั้นเรื่องก็อยู่ที่การสื่อสารในการที่เราสนใจสื่อสารซึ่งก็ทำให้เข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อเจอกันก็แลกเปลี่ยนไม่ใช่นินทาหลังใช่ไหมเราก็เพื่อจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นก็เป็นเรื่องแต่ว่าก็จะมีถึงจะเป็นคนไทยด้วยกันก็บางทีก็ไม่เข้าใจกันเพราะว่าคนก็นาจิตตังใช่ไหมมันก็มีคนคืออาตมาก็สังเกตในเมืองไทยว่าเวลาบางทีเกิดความไม่เห็นด้วยกันหรือความอะไรไม่ตรงกันคนมักจะด่วนสรุปว่าเป็นเพราะท่านเป็นฝรั่งนั่นแหละท่านจึงคิดอย่างนั้นใช่ไหมแต่บางทีมันไม่ใช่เรื่องความเป็นฝรั่งหรือเป็นไทยมันเป็นเรื่องความถูกความผิดก็มีแต่ว่าบางทีเพราะว่าคนเถียงกับเพื่อนพระไทยด้วยกันพระไทยก็ยืนยันว่าคนไทยไม่คิดอย่างนั้นเหมือนกับว่าจบเรื่องนะเพราะว่าท่านเป็นไทยมาเป็นฝรั่งอะไรนะทั้งที่อาตมาไม่อยู่เมืองไทย40 กว่าปีแล้วซึ่งคนไทยที่เกิดหลังอาตมามาอยู่เมืองไทยก็หลาย10 ล้านคนแล้วนะแล้วอาตมาบางทีก็ไม่ถามกลัวท่านจะเสียใจแต่ถามว่าแล้วท่านอาจารย์รู้จักคนไทยกี่ล้านคนในที่กล้าบอกว่าเป็นตัวแทนของคนไทยใช่ไหมคนไม่ว่าบอกว่าคนไทยคิดอย่างนั้นเอาคนภาคใต้คิดอย่างนั้นไหมคนเชียงใหม่คิดอย่างนั้นไหมคนอีสานคิดอย่างนั้นไหมกี่คนกี่ล้านคนก็มันเป็นข้ออ้างมากกว่าใช่ไหมนั้นเมื่อเราจะเถียงกันอย่าให้มันเป็นเรื่องของเชื้อชาติมากเกินไปบางทีมันไม่ใช่นะมันเป็นแค่ข้ออ้างบางทีมันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนคนที่มีกิเลสบ้างมีจุดอ่อนจุดปอดจุดเราอยากให้อยู่ที่การยังเป็นกัลยาณมิตรกันเป็นสามีเป็นภรรยานี่สำคัญที่สุดก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและกันแล้วเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรเป็นยังไงก็ถ้าเป็นคู่ครองเนี่ยที่เป็นกัลยาณมิตรต่างก็ยอมรับว่ายังมีกิเลสอยู่ยังให้อะไรไม่ดีอยู่นั่นเราก็พยายามให้เขาได้ชนะสิ่งที่ไม่ดีในตัวเขาแล้วก็ส่งเสริมให้กำลังใจในสิ่งที่ดีของเขาแล้วก็ขอให้เขาด้วยเขาเห็นอะไรไม่ดีในตัวเราช่วยตักเตือนช่วยบอกด้วยแล้วให้เขาส่งเสริมในสิ่งที่ดีของซึ่งกันและกันแต่มันมีหลักอันนี้ไม่ใช่หลักในพระไตรปิฎกแต่เป็นหลักของจิตวิทยาตะวันตกแต่อาตมาว่าน่าสนใจเขาบอกว่าน้ำหนักของคำชมกับคำตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ไม่เหมือนกันในจิตใจของผู้รับ
คำชมคำตำหนิเนี่ย1 คำมีน้ำหนักเท่ากับคำชม5 คำเพราะนั้นเวลาจะพูดกับสามีอะไรจะชม5 คำต่อคำตำหนิ1 คำจึงจะพอดีแต่ส่วนมากมันตรงกันข้ามนะตำหนิ5 คำแล้วก็ให้กำลังใจบ้างตอนหลังแต่จะให้มันดีเน้นที่การชื่นชมในสิ่งที่ดีเขามันจะคนจะเปลี่ยนเพราะการชมมากกว่าการทำนี้เวลาเขาทำอะไรที่เราแบบชื่นใจพูดเลยเวลาเขาทำอะไรที่เรารำคาญและไม่ชอบไม่ต้องพูดทุกครั้ง5 ครั้งพูด1 ครั้งBecause if you get into the situation that are a little bit difficult and so on, and that's how to deal with this distressing situation. I think you have to be a bit more specific. What kind of distressing situation? If you get into a situation like in conflict or maybe everywhere in the life, you know, I mean working life or family life and so on, for example. It's kind of a conflict somewhere, and we get into that situation. How to cope with that? I feel like it's a little bit difficult for me. Inside. Yeah, inside. It's feel very bad and took up sometimes. How to cope with it? Yeah, I mean this. Because in Thailand generally our culture is one of avoiding out and out argument and confrontation. Then I think it's a wise way of living together because when you're very confrontational, then often you say and do things that you don't really mean, and it's hard to take them back afterwards. But in Thailand, you know, we put a lot of emphasis on harmony, social harmony, and not expressing things unless there's really no alternative. But the problem with that is that tend to have a very low tolerance for confrontation, so that what could be just a kind of a normal exchange in Western society, like is very, because we're that much more sensitive to that, it's that much, experience it that much more painfully. So, you know, it's just a matter of, I mean, this recognizing when someone is genuinely aggressive and nasty and wanting to make to inflict pain, and sometimes it's just a way of talking, a way they're somebody's style of expression. So to recognize that doesn't mean because it's painful necessarily somebody wants to inflict pain on you. No. But then you need to be patient and say, this is the way it is. It's like this. People are like this, you know. And you know, as Buddhist practitioners and meditators, then we're trying to let go of the defilements and the anger and all these things. But it's really difficult, even when you're really trying hard to do that. And then you think, for someone who's trying hard, I'm trying hard to do this, to let it go, and I'm still not so successful. And how can I expect people who never even meditated to be able to do that, to have that kind of sensitivity and awareness? Sometimes people do have it naturally, but it's not something that comes easily. So I think
it's a difficult question for me to answer without, being much more specific, because there are so many different things, possibilities here. But it's a matter of having agreements, in families and in communities about how you treat each other, and having, like what I'm doing now in schools that I work with in Thailand. We're developing family constitution. So have all the family come together and then talk about what are our values as our family. What are the things that we want to uphold? Say, this is who we are, our family. And then have maybe not so many, just a few, and then some practical expression. Okay, with these values, how do we treat each other? And what are our duties and responsibilities in the family? And then everybody in the whole family has input, and then everyone signs, and they can put in the frame and put on the wall. And it's like the patimo for the monks, that once a month you can read it out, and so you have some clarity about exactly what your values are and what your response, rather than just going over the same things again and again. And sometimes there are different ideas. You have one idea of how someone should behave and speak, and that person has a different idea, and you never really discussed it. You just thought it was obvious. Well, of course, but that person has a really different idea of what's obvious. And you're both, living together or working together, and you have completely different ideas of what's appropriate, and you never ever really talked about it. So how can that not cause problems? But having these, talking these things through and having agreements, and then in a family, rather than coming back to this like rebellion against the mum or the dad, it's not a matter of mum telling me, you've signed up for these responsibilities or ways of talking, and it's a matter of whether or not you are living up to your promises. So it's a way of reducing the conflicts. So anyway, in terms of conflict, the first thing is how to prevent conflict in the first place, and look back at the conflicts that you have and the differences, and try to see if there are any patterns there. And like sometime, so I remember we had this lady come to our monastery once, and she said she had terrible karma, wherever she goes, she goes to stay in a monastery, and beginning, all the people in the monastery and the local villagers, they're so nice to her, and then after a while they just really turn and become really nasty. And then so she leaves and she goes somewhere else, and it's exactly the same, and it's just what this terrible karma, she had. And I said, well, maybe it's you, So wherever we go, there are people who like us and people who don't like us so much, and people criticize us for this and for that. But over the course of time, you should be, if you see a pattern, that you have, this group of people criticize you for something, and this group of people who don't know that group of people, they say exactly the same thing. Then maybe they got a point, yeah. But so there's one thing we have confidence in when you're being criticized for something, not to be overly swayed by it. But if there are patterns in your life that you can see, then that's a good indication that you have some work to do. So conflicts, there's rarely a one-sided conflict. There's always, there's something that we are contributing, so if we don't have so much power and control over other people, obviously, but at least to the extent that we contribute to the problem, we can do something about that. Yes.
it's not actually a question, it's in agreement with your response and also a form of answer to my sister who asked about cultural communication. I come from a very similar culture of Thai where speaking your mind is considered as impolite. Even looking into someone's eyes is disrespectful. But I was willing to learn through interaction and to understand what the other culture's communication style is. And also I was lucky to go to a school where cultural pedagogy was taught, and I found out actually, like you said, it was me who needed to change, not a dominant society, because if we all agree and speak in the same way, we will never think differently. And also I learned that some of us are less imperfect than others, to be frankly. Yeah. And also perhaps we are here, half of us, to test the other half. That way we grow. That's all I want to say. Yes, thank you. I agree. But, อยากจะรบกวนถามขอภาษาไทยได้ไหมคะจะรบกวนขอธรรมะพระอาจารย์อย่างกรณีที่มีบุคคลอยู่ประเภทหนึ่งซึ่งอาจจะเคยได้รับความทุกข์การกระทบกระเทือนจากทางอดีตแล้วส่งผลถึงปัจจุบันกระทบกระเทือนจากอดีตค่ะได้ยินไหมคะท่านเอาไหมไหมคะจะรบกวนขอสอบถามเรื่องจะมีบุคคลอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะเคยได้รับทรามาหรือความกระทบกระเทือนความทุกข์จากทางอดีตจากในอดีตแล้วส่งผลทำให้เกิดความกลัวความไม่สบายใจในปัจจุบันแล้วก็อยู่อย่างไม่มีความสุขนะคะแล้วพระอาจารย์พูดถึงว่าการเอาชนะความกังวลความไม่รู้อนาคตด้วยวิธีนั่งสมาธิทีนี้มีวิธีอื่นอีกไหมคะท่านมีธรรมะอื่นอีกไหมที่สามารถที่จะแนะนำให้เขาได้หลุดพ้นจากตรงนี้ได้คือก็เนื่องจากว่าการแสดงธรรมของข้างสั้นแล้วก็มันไม่ได้สมบูรณ์ทีเดียวเมื่อ30 ปีที่แล้วอาตมาเดินทางไปอเมริกาแล้วก็ไปเยี่ยมเมืองหนึ่งอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งมีชาวเขมรทั้ง10,000-20,000 คนซึ่งเป็นลี้ภัยจากเขมรช่วงเขมรแดงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับทรมาที่มีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องถูกฆ่าถูกอะไรนะครับทีนี้อาตมาไปเยี่ยมวัดแล้วเจ้าวาดในสมัยนั้นมีชื่อเสียงในเรื่องสมาธิเรื่องการภาวนาอาตมาเลยสนใจว่าเมื่อญาติโยมผ่านทรมาอย่างนี้ได้สอนสมาธิอย่างไรผมยังไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่หรอกผมก็เน้นเรื่องทานเรื่องศีลไว้ก่อนแล้วเมื่อเวลาคนผ่านทรมาแล้วทานนี่จะสำคัญมากการให้การช่วยการทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขแล้วการรักษาศีลก็สำคัญมากในการสร้างความรู้สึกเคารพนับถือตัวเองมั่นคงเป็นเพื่อนกับตัวเองแต่ว่าสังคมสิ่งแวดล้อมก็สำคัญที่มีกัลยาณมิตรที่ทำให้รู้สึกไว้วางใจกันเพราะว่าถ้าผ่านทรมาแล้วจะไม่ไว้ใจใครใช่ไหมและเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาซึ่งเราที่จะคิดจะช่วยก็เป็นเพื่อนที่ดีที่ไว้ใจได้เขาจึงมีสัญญาใหม่ว่ามนุษย์ไม่ใช่เลวร้ายทุกคนคนดีก็มีเหมือนกันเราก็เป็นผู้มีเพื่อนที่ดี
แต่ที่เน้นเรื่องการภาวนาคือการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ลึกซึ้งเพราะการที่เห็นว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันคืออะไรปัจจุบันที่เหลืออยู่ในปัจจุบันก็คือความทรงจำใช่ไหมและความทรงจำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปใช่ไหมอดีตก็คือปัจจุบันอดีตก็คือความจำที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ในปัจจุบันนั้นถ้าเรายังเป็นคนที่เคยผ่านอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เอาอัตตาตัวเราเป็นศูนย์กลางผู้ที่เคยอย่างที่ตอนแสดงธรรมภาษาอังกฤษก็ได้พูดไปแล้วว่าการที่ดูจิตใจตัวเองก็จะรู้สึกตอนนี้ก็มีอาการอาจจะมีความเกร็งความเครียดทางกายแต่มันมีความคิดความจำภาพอยู่ในสมองอะไรแต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราซึ่งเนี่ยที่จะเป็นทางที่จะปล่อยวางความทุกข์ได้ไม่ใช่เก็บกดแต่ไม่ใช่ลอยตามทางสายกลางก็รู้แล้ววางความคิดความจำอะไรที่มันแล้วร้ายเกิดขึ้นไม่เก็บกดไม่ปรุงแต่งตามรู้แล้ววางนานๆเข้ามันจะค่อยๆผ่อนลงแต่เรื่องนี้เราต้องยอมรับว่าใช้เวลาไม่ใช่ง่ายๆAmerican politicians. So, as we're sitting like this, I'm assuming that you know some unknown unknowns that we don't know. No, at all. So the question is, what is the most powerful unknown that most of us here hasn't realized from the Dhamma? I don't know. No, I wasn't claiming access to some special esoteric knowledge. No, I'm more interested in creating the inner resources by which you can say, well, whatever arises, I'm ready for it. You know, it's not saying it has to be this way or that way, or I just hope that doesn't happen and all that. It's saying, well, I feel I have the resilience, the inner resources to survive and to flourish, whatever may happen. So that I think that's the sort of the Buddhist attitude, rather than trying to, you know, maybe sort of meditate to get this special knowledge and so you can prepare in advance. But no, I don't look at it like that. But I mean, so the moment did you suggest anything? Well, then it's a known already, isn't it? I mean, it's like it's an unknown known. So.มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะซื้อแล้วต้องโอ้ต้องสุดท้ายด้วยตอบยาวไม่ได้คือหลายคนที่คนไทยที่มาอยู่ที่นี่นะคะจะมีปัญหาที่จะไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นการท้าทายที่จะเตรียมอาหารมาถวายพระที่วัดไม่ว่าจะเป็นพระที่ไหนเพราะว่าบางทีก็สามีที่บ้านว่าทำไมต้องเตรียมอาหารไปถวายพระไม่ได้ทำอะไรอยู่วัดเฉยๆ
แล้วก็บางทีลูกสาวก็บอกว่าแม่ต้องตื่นแต่เช้าเลยมีความสุขหรือเปล่าที่จะไปวัดคิดว่าแม่มีทุกข์มากกว่าแล้วก็บางคนก็ขับรถไม่ได้จะต้องพึ่งสามีที่ต้องให้มาวัดขับพามาวัดแล้วก็จะสามีก็มักจะมีข้ออ้างหลายร้อยข้อที่จะไม่พามาก็นี่คือเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งกับคนต่างชาติที่อยู่ที่นี่แล้วมีก็คือutfordringen for Thailander som gifter med nordmenn som skulle til tempel og lage mat og gi mat til munken som mannen er uenig at hvorfor skulle munken få maten for han har ikke gjort noe ใช่ใช่อาจจะมามีคำตอบอย่างนี้ว่าเป็นปัญหาใหญ่มากค่ะอยากให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษใช่ตอบเป็นสองภาษาเลยค่ะคืออยากจะชวนสามีว่าอย่างนี้ให้เข้าไปในห้องในบ้านห้องหนึ่งให้อยู่ในห้องนั้น3 ชั่วโมงไม่ดู iPad ไม่ดูโทรศัพท์ไม่มีเครื่องบันเทิงไม่คุยกับใครไม่หลับอยู่กับตัวเอง3 ชั่วโมงเท่านั้นไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นอยู่กับตัวเอง3 ชั่วโมงไม่ทำอะไรอื่นเราจึงจะได้รู้ว่าพระได้ควรแก่ความเคารพทำไมการอยู่จะให้เขาไป3 ชั่วโมงคงจะทำไม่ได้เลยก็นั้นสิเขาทำไม่ได้หรอกเขาทำว่าจึงว่าการไม่ทำอะไรนี่มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่ทำอะไรฮะสำคัญที่ว่าเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเขาจึงจะไม่รู้นะท่านไม่รู้แต่ว่าเขาไปทำอาหารถวายพระเนี่ยเขามีความสุขเหลือเกินบางทีเราอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีความสุขใช่ไหมก็หลายคนก็บอกว่าบางทีก็เราดีใจว่าจะไปทำบุญวันเกิดได้อะไรยิ้มแย้มแจ่มใสเตรียมของมา 2-3 วันทั้งสังฆทานทั้งอาหารสดอาหารข้าวอาหารของหวานแล้วพอสามีบอกว่าเขาไปไม่ได้วันนั้นเขาไม่ว่างเขาไม่อยากจะไปอะไรอย่างนี้ความยินดีของเรามันก็เหมือนกับดอกไม้ที่ถูกน้ำร้อนลวกแล้วก็เกิดทุกข์ค่ะท่านอาจารย์คือเราต้องเห็นใจเขาบ้างนะเรื่องการจะขับรถไปใช้เวลาของเขาในสิ่งที่เขาเองก็ไม่ศรัทธามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ชวนเพื่อนไปผู้หญิงไทยไม่มีรถเลยเหรอมันถามขอให้เพื่อนพาไปไม่ได้เหรอทำไมต้องเป็นสามีทุกครั้งก็ส่วนใหญ่ก็เพื่อนนั่งติดรถไปแต่ที่นี่ก็นั่งรถได้4 คนนะคะรถคันหนึ่งนั่งได้4 คนขับ5 คนขับแล้วก็ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ก็ขับรถไม่ได้ทั้งนั้นจะต้องนั่งบัสมาแล้วก็รถบรรทุกทำไมผู้หญิงไทยขับรถไม่ได้ไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียนะเราการเรียนขับรถเป็นสิ่งที่แพงค่ะต้องช่วยด้วยเองบ้างถ้าอยากไปไกลๆนี่ให้เราหัดขับรถเองสิก็ให้สามีมาซื้อรถให้สักคันหนึ่งไม่ต้องไปพึ่งเขาทุกเรื่องง่ายมันก็จะขึ้นไปสอบแล้วก็ได้ใบขับขี่เลยแล้วก็ตอนเช้าเมื่อสามีซื้อรถให้เป็นของขวัญสำหรับใบขับขี่แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะมันก็จะยากมากการนั่งสอบนั่งท่องอ่านทฤษฎีที่จะสอบใบขับขี่บางคนสอบ5 ครั้ง 6 ครั้งก็ไม่ผ่านนี่มองในแง่ร้ายเกินไปมันขับรถมันไม่ใช่ว่าขับเครื่องบินนะมันคนผู้หญิงไทยขับรถกันเป็นแสนเป็นล้านน่ะต้องมาเห็นใจสามีบ้างเหมือนกันนะก็
ส่วนใหญ่ที่ต้องอยู่ด้วยกันมาจนถึงจนป่านนี้ไม่งั้นก็คงจะต้องเดินแยกทางกันคือไปทางไหนกับทางนั้นคือที่เมืองไทยเนี่ยอาตมาก็พูดกับครูโรงเรียนว่าไอ้เรื่องคุณธรรมของคนไทยของศาสนาพุทธถ้ามองออกเป็นแบบฝ่ายรับฝ่ายรุกอะไรว่า passive active อย่างเนี้ยรู้สึกว่าจะเน้นทางเรื่องเมตตาเรื่องความสงบอะไรมากเกินไปซึ่งมันก็ไม่ตรงกับคำสอนอาตมาจึงให้ครูทุกคนนี่ตั้งแต่อนุบาลบอกว่าชาวพุทธต้องใจสู้เป็นพุทธต้องสู้โอ้โหเด็กนี่ชอบมากตอนนี้มันเป็นคำติดปากของเด็กวันที่อาตมาไปเรียนโรงเรียนเนี่ยเด็กอนุบาลเนี่ยก็จะขออนุญาตถามว่าที่ตัวเองใจสู้อย่างไรเด็กว่าคุณครูก็ให้เขียนตัวอักษรตัวนี้หนูเขียนไม่ได้เลยแต่ว่าคุณครูก็เป็นชาวพุทธต้องสู้หนูก็สู้ตอนนี้หนูก็เขียนได้แล้วทุกคนก็สาธุเพราะนั้นเราเป็นชาวพุทธต้องสู้ขับรถนี่เลยฝึกขับรถไม่ได้มันยากบางคน5 ครั้ง 6 ครั้งไม่ได้สู้ต้องสู้เราเป็นชาวพุทธต้องสู้ทำได้หรอกขอธรรมะสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยและทราบว่าตนเองจะเสียชีวิตอีกไม่นานก็เริ่มแรกพูดถึงเรื่องของเวทนาก่อนก็นี่อานิสงส์ของการทำสมาธิข้อหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เองเพราะว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเจ็บปวดซึ่งเป็นเรื่องของกายจริงๆไม่ใช่มันมีส่วนกายส่วนใจผสมกันคือคนเราเวลาเกิดเจ็บมันก็จะมีปฏิกิริยาทางจิตทันทีเลยแบบไม่อยากเจ็บทำไมต้องเป็นหนูทำไมต้องเป็นเราด้วยบางทีก็อิจฉาคนอื่นว่าเราทำแต่คุณงามความดีทำไมคนอื่นเนี่ยเขาก็แข็งแรงทำไมเป็นเราหรือว่ากลัวโอ้นี่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วถ้าต่อไปมันก็จะเป็นยังไงคือจะมีความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาที่เกิดพร้อมกับความเจ็บและสิ่งที่ทรมานใจบางทีมันไม่ใช่ตัวเจตนาตัวเวทนามันเป็นความคิดปรุงแต่งแต่ถ้าเราเจริญสติเราก็สามารถทำให้แยกออกจากกันได้คือกายก็ไม่มีปัญหามันก็ยังเป็นกายอยู่มันไม่ใช่เวทนาหายหรอกแต่ไอ้ส่วนที่เราปรุงแต่งส่วนที่มันส่วนเกินเราก็ปล่อยวางได้โอ้โล่งใจเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้คนที่ยังไม่เจ็บป่วยเนี่ยทำนี้ได้คือความกลัวเจ็บและกลัวตายก็จะลดน้อยลงไปมากแต่สำหรับผู้ที่กำลังมีเวทนาถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเลยบางทีในก็มีส่วนที่จะเห็นว่าอันนี้ทุกกายนี่ไม่ต้องทุกใจเมื่อกี้นี้ก็คุยกับอาจารย์กัลยาโนที่มีความรู้เรื่องนี้มากเพราะท่านเคยทำงานในด้านนี้แล้วทุกวันนี้ท่านก็ยังทำอยู่อันนี้ท่านก็บอกว่าก็มีการวิจัยที่นอร์เวย์ให้คนที่มีความเจ็บป่วยหรือเจ็บปวดให้เขาพบว่าปวดใน1 ถึง 10เท่าไหร่แล้วก็ถามว่าทุกมากน้อยแค่ไหน1 ถึง 10บางคนก็ตรงกันเลยความเจ็บกับทุกข์แต่บางคนไม่ใช่เจ็บก็เจ็บมากแต่ไม่ค่อยจะทุกข์แสดงว่าเจ็บกับทุกข์ไม่ใช่อันเดียวกันมีอาจารย์คนหนึ่งที่ผูกเหมือนเป็นสูตรคณิตศาสตร์ว่าเจ็บ
คูณความไม่อยากเจ็บคือทุกข์ถ้าเจ็บน้อยแต่ไม่อยากเจ็บมากก็ทุกข์มากแต่บางทีเจ็บมากแต่ไม่มีความปฏิกิริยาไม่มียึดมั่นถือมั่นก็ทุกข์น้อยถ้าเจ็บแล้วก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเลยเพราะว่ามันคูณศูนย์ก็ไม่ทุกข์เลยก็มีเรื่องของเลยไปถึงผู้ที่อยู่วาระสุดท้ายของชีวิตการภาวนาที่ดีที่สุดโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญคือการระลึกถึงคุณงามความดีที่เคยทำไว้ในอดีตพอจะให้อยู่กับพุทโธให้อยู่กับลมหายใจมันทำไม่ได้ที่ลมหายใจก็ไม่ปกติอยู่แล้วแต่ทุกคนก็เคยทำความดีในอดีตที่ว่านึกถึงเมื่อไหร่ก็ภูมิใจปลื้มใจนี่ก็คืออารมณ์กรรมฐานที่เหมาะที่สุดพวกเราที่เป็นเพื่อนและเป็นกัลยาณมิตรให้ชวนให้เขาทบทวนว่าในชีวิตเคยทำอะไรไหมที่เป็นการทำบุญที่ว่าภูมิใจที่สุดในชีวิตมีอะไรไหมแล้วให้คุยเรื่องนี้ให้เขาระลึกเรื่องนี้แล้วถ้าเขาจิตใจก็อยู่กับในความปลื้มกลายเป็นอารมณ์กรรมฐานใช่ไหมเริ่มต้นเป็นการระลึกความดีจนเกิดความรู้สึกปลื้มในการระลึกเอาความปลื้มนั้นเป็นที่กำหนดของจิตให้ภาวนาความปลื้มเป็นหลักแล้วก็ให้แผ่ความปลื้มให้ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าจิตก็เข้าถึงสมาธิได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้กับผู้ที่อยู่วาระสุดท้ายของชีวิตข้อที่สองก็คืออย่าให้มีความวิตกกังวลมีอะไรที่มันรู้สึกยังค้างๆอยู่ให้ชวนคุยให้ปล่อยวางเรื่องลูกเรื่องล้านเรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองเนี่ยก็ต้องวางใจอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปกังวลอะไรก็เป็นตามเรื่องของมันอยู่แล้วแล้วก็อย่างน้อยก็ให้ถือว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าตายแล้วสูงเรามีที่ไปตอนนี้ในเวลาที่เหลืออยู่นะเป็นเวลาเก็บเสบียงเดินทางทำความดีให้จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่าบุญกุศลเนี่ยไม่เคยดับพร้อมกับความแตกสลายของร่างกายอันนี้เราต้องเตรียมสำหรับชาติหน้าแล้วให้ทำบุญสุนทานให้ภาวนาให้จิตเป็นบุญเป็นกุศลปล่อยวางมีอะไรไม่พอใจใครยังปล่อยซะอย่าไปกังวลถ้ามีเรื่องที่ไม่ดีบางทีก็ให้เขียนจดหมายไปขอขมาถ้าไม่สามารถเดินทางเพื่ออยากจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วโอเคนี่ก็เป็นแต่วันหลังก็นิมนต์อาจารย์กัลยาโนเทศเรื่องนี้ทำเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก Just talking about end of life care and the real expert to come and ask you to teach you. Yeah. Yes, I have a twofold question. It's about these unstable times we're living with an aggressive neighbor. Yes. So, yeah. The first thing is, what are your thoughts about defending oneself if someone are attacking? And the second part is, what are your thoughts about working in a company that maybe changes its production towards weapons production to contribute to the defense of the country and solely to the defense? Firstly, karma. Karma is defined by intention, and so simply whether you have the intention to harm or not is the determine whether bad karma is created. But the weight of the karma is
conditioned by the reasons and the rationale and so on for violence. So if someone is out of anger and hatred and prejudice and greed, is planning violence against another human being, group of human beings, without any mercy or compassion at all, that's very heavy karma, of course. If someone is committing violent acts to defend their family, defend their own life or their country, there's still karma is created and there are consequences, but of course it's much milder than if in the first case. But the point being that in Buddhism we can't say, well, it's not karmically significant because it's done out of a noble cause or because of we're being attacked. Karma is being created, but then that's up to the individual to what extent they are committed to non-violence. And so as a bhikkhu, of course it's clear, under no circumstances would you take up arms or something. But there's a recognition that for householders, then they may make that choice. And they say, well, yeah, it is bad karma, but I don't feel that I have, I do make this choice to create bad karma because the alternative is worse. So as Buddhist monk, you could never encourage that, but as a Buddhist monk, your role is to say, really think things through very clearly and look at all the different aspects of it, but at the end you make your choice. This would be the same as a woman contemplating abortion, for instance, really look this through from every possible angle. So it's not like Buddhism says, no, and don't do this, if you do this you go to hell, or something like this. It's saying, make the best possible choices you can, and really don't make any hasty choices, think it through, and in the end, you take responsibility for the karma that you create. So Buddhist countries have armies, and as far as defending your country and or your family and so on, I mean it's very rarely it comes to standing at the front door and sort of fending off enemy soldiers. And in any war of defense, the actual frontline soldiers, even in the army, is only like, say, 10% of the whole army. And it's quite possible to contribute towards that without actually, using a gun, by offering your services or driving an ambulance or being a stretcher bearer or something. These are things that pacifists have often chosen. So there are many ways to contribute without actually committing acts of violence. I would say with weapons production, then I would say that if one can avoid that, then one should. That again, there is karma involved in being involved in production of weapons, and it's one of the livelihoods that the Buddha specified as wrong livelihood. So I think if it's at all possible to avoid that, one should, even if it means changing one's job, and I think that's a worthwhile thing to do. And a follow-up on that, because weapons will indirectly harm other human beings. Yeah. But if you are giving medical aid or saving the life of a soldier, and then in 6 months' time he goes out and kills people. That's out of the realm of karma. There's just no way that you can live that way, basically. I mean, it's just too complicated. You do what you can do in your sphere of action. I mean, it's like any time you
you go into a shop and you pay money. You don't know, maybe the shopkeeper, he might use that to buy a rifle and go hunting. You know, I mean, there's only a limit to things that you can take responsibility for. But if you're not actively encouraging that, but you're out of compassion, you're saving life, I think that's a wholesome and a good thing to do. Okay, I think maybe this will have to be the last one. So คนที่ตายแล้วไปไหนก็ไปที่วัดไปที่ศาลาแต่หลังจากนั้นแล้วแต่กรรมที่เขาสั่งไว้ที่หลังๆนี้จะมีคนกล่าวถึงกรรมสุดท้ายก่อนตายกันมากอาตมาบอกมันเกินไปที่จริงสิ่งที่จะกำหนดอนาคตคือกรรมที่สะสมทั้งชีวิตกรรมสุดท้ายความคิดสุดท้ายนี่มันก็มีผลที่จะปรากฏก่อนเพื่อนท่านเปรียบเทียบเหมือนขอกวัววัวตัวไหนตัวเป็นตัวเล็กๆถ้ามันตัวติดประตูมันก็จะออกก่อนเพื่อนแต่ว่าหลังจากนั้นวัวตัวอื่นก็จะตามมาท่านอยากจะรู้ว่าตายแล้วไปไหนนั่งสมาธิมาดูจิตใจเราจะได้รู้ว่ามีอยู่ในใจเรามันมีอะไรบ้างที่จะนำไปถึงไหนถ้าถือศีลห้าเป็นประจำนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องรับประกันความปลอดภัยในวัฏสงสารสบายใจได้นะถ้าถือศีลห้าแล้ววันนี้ก็คงได้พอสมควร